สวัสดีครับวันนี้จะมารีวิวอาหารเต่า Pro Reptiles สูตรออริจินอลหรือแปลเป็นไทยก็สูตรดั้งเดิมนั่นเองตัวอาหารเป็นเม็ดสีเขียวและแข็งมากเราจึงต้องนำอาหารไปแช่น้ำทุกครั้งเพื่อให้อาหารนิ่มแช่ประมาณ 1-5 นาทีขึ้นอยู่กับว่าอยากให้กินนิ่มมากนิ่มน้อยนิ่มมากก็แช่นานหน่อยนิ่มน้อยก็แช่แค่แป๊บเดียวเม็ดอาหารมีกลิ่นหอมช่วยเพิ่มความอยากอาหารให้น้องเต่าจะได้กินข้าวเยอะๆอาหารมีโภชนาการที่ดีใช้วัตถุดิบจากธรรมชาติมีไฟเบอร์สูงป้องกันกระดองปูดและมีโปรไบโอติกช่วยการทำงานของระบบทางเดินอาหารสูตรนี้น้องเต่าชอบกินมากที่สำคัญเต่าโตเร็วมากและมีสุขภาพที่ดีดูน้องสิสวบอาหารไม่หยุดเลยส่วนใครที่สนใจอาหารผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างแล้วนะครับคลิปนี้ผมต้องขอตัวก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ